วัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับผม Gamer and Trader วันนี้ก็จะมาทำการจัดบิลตามผลโหวตที่ชนะกันต่อเลยนะครับชื่อบิลนี้นะครับมีนามว่า Back Frame นะครับผมก่อนนะฮะในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันเลยก่อนหน้านั้นก็ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อที่ช่องเล็กๆของผมช่องนี้จะสามารถไปถึง 1,000 Subscribe ได้สักทีก็เอาเป็นว่าช่วยกันด้วยนะครับขอบคุณครับสิ่งที่จำเป็นสำหรับตัว Build Back Frame นี้นะครับนั่นก็คือ God Slayer Seal นะครับหรือว่าตาประทับมังสาเทพนะครับที่มีความสามารถในการเพิ่มพลังของท่า God Slayer Incantation นะครับผมก็ตัวละครของเรานะครับจะทำการใช้ตาประทับนี้ในการไล่มนตรานะครับผมแล้วก็ที่มือขวานะครับผมแนะนำเป็น 2 อาวุธนะครับถ้าอยากจะคอสเพย์เป็นสายแบ็คเฟมก็คือ God Slayer Gate Sword กับ God Skin Pillar นะครับผมเพื่อนๆก็เลือกใช้เป็น1ใน2ตัวนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครอยากจะใช้เป็นอาวุธอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็ในช่วง Duel Showcase นะครับผมจะมีใช้ทั้ง2อาวุธให้ดูเลยนะครับก็ตัว God Skin Pillar นะครับผมจะใช้เป็นคมกริบหรือว่าคีนนะครับแล้วก็จะทำการใช้ตัว Back Frame Blade นะครับเคลือบไปที่ God Skin Pillar ของผมเพื่อทำการโจมตีศัตรูให้ติด Back Frame หรือว่าเพลิงสีดำนะครับผมแต่ว่าตัวข้อเสียของ Back Frame Blade นะครับทุกคนก็น่าจะทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนั่นก็คือระยะเวลามันค่อนข้างสั้นนะครับไม่ใช่ค่อนข้างสั้นดีเรียกว่าสั้นมากๆเลยด้วยซ้ำก็เลยทำให้การเอามาใช้งานจริงนะครับมันค่อนข้างยากมันเล่นยากจริงๆครับพอเราบัฟเข้าไปตีต้องมาคอยบัฟใหม่แบบนี้คือมันค่อนข้างน่ารำคาญนะครับสำหรับผมจึงคิดว่าถ้าเอาจริงๆอย่าทายฮาร์ดแบบผมในตอนเล่น Duel Showcase เลยนะครับไปเล่นธรรมดาเถอะแล้วก็ Duel Showcase อีกส่วนนะครับผมจะใช้เป็น God Slayer Gate Sword นะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามันเล่นง่ายกว่าการใช้ God Skin Pillar และเคลือบด้วยบนตา Back Frame Blade พอสมควรกันเลยครับแนะนำว่าถ้าใครอยากจะเล่นก็ใช้ตัวนี้ไปเลยนะครับสำหรับสาย Back Frame ก็ตัว Incantation หลักๆที่ผมจะใช้นะครับนั่นก็มี Back Frame Scouring Back Frame และก็ Noble Presence นะครับผมก็หลักๆจะใช้กันอยู่3ตัวนะครับสำหรับการโจมตีส่วนมนตราในการป้องกันนะครับผมก็จะใช้เป็น Back Frame Protection กับ Barrier of Gold นะครับผมในการบัฟตัวเองเพื่อเพิ่มพลังป้องกันไม่ว่าคู่ต่อสู้ของเราจะเป็นกายภาพหรือว่าเป็นเวทนะครับผมสำหรับในส่วนของชุดป้องกันนะครับก็พยายามใส่ชุดป้องกันให้ได้ค่าพลังป้องกันสูงที่สุดโดยที่น้ำหนักอุปกรณ์ยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับผมก็เลือกใช้เป็นเกราะเกตนะครับที่มีค่าพลังป้องกันที่ค่อนข้างสูงแล้วก็มีค่าโพยที่สูงแต่ส่วนหัวผมเลือกใช้เป็น God Skin Hood นะครับผมที่ออกจากคอสเพย์นิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าไม่สามารถใส่เกราะของก็อดสกินได้ทั้งตัวครับเพราะว่ามันค่อนข้างบางเลยก็เลยปรับแต่งแค่ส่วนหัวนะครับสำหรับตัวเครื่องรางที่อยากจะทำการแนะนำนะครับนั่นก็คือรานากรไอคอนนะครับผมที่มีความสามารถในการเพิ่มความเร็วในการไล่ Incantation แล้วก็ไล่ Sorcery นะครับหรือว่าไล่มนตราแล้วก็คาถานั่นเองส่วนเครื่องรางตัวอื่นก็ไม่ได้มีอะไรจะแนะนำเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกใช้เครื่องรางที่ถูกใจหรือว่าชอบกันได้เลยในส่วนของการอัพค่าสถานะนะครับผมยังคงเน้นอัพวิกเกอร์ไปที่60เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ Endurance ที่30นะครับแล้วก็จะแบ่งแต้มอัพค่าสเต็งที่20นะครับที่เป็นค่าเรียกร้องขั้นต่ำในการถือ God Slayer Great Sword นะครับผมแล้วก็แบ่งแต้มไปลงค่าเฟสไว้ที่30นะครับผมเพื่อให้เพียงพอต่อการใช้ตัว Incantation ทุกตัวที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับจากนั้นก็แบ่งแต้มมาลงค่าเด็กไว้ที่50นะครับผมเพราะว่าตัวดาบ God Slayer Great Sword นะครับจะมีค่าระดับการเสริมพลังอยู่ที่เด็กนะครับผมเป็นหลักก็คืออยู่ที่ค่า B เลยสูงกว่าค่าสเต็งแล้วก็ค่าเฟสนะครับเลยเน้นอัพเด็กนั่นเองในการเพิ่มพลังโจมตีให้ดาบของเราสำหรับรูปแบบการเล่นนะครับเปิดมาผมก็จะทำการดูว่าศัตรูของเรานั้นเป็นสายเวทหรือสายกายภาพเหมือนเดิมนะครับถ้าเขาเป็นสายเวทผมก็จะบัฟด้วย Barrier of Gold นะครับผมแต่ถ้าเขาเป็นสายกายภาพเราก็จะบัฟด้วย Back Frame Protection นะครับผมจากนั้นก็จะทำการโจมตีระยะไกลด้วยมนตรา Back Frame ก็ได้นะครับผมถ้าโดนก็ดีไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วเราค่อยเข้าไปทำการคุกวงในกับฝ่ายตรงข้ามเลยก็ตัว God Slayer Gate Sword ที่นะครับจะเป็นดาบที่มีระยะค่อนข้างยาวก็จะทำให้มีโอกาสโจมตีโดนศัตรูค่อนข้างง่ายกว่าดาบใหญ่เล่มอื่นพอสมควรก็จะมีท่าย่อแทงนะครับที่เป็นท่าที่ค่อนข้างได้เปรียบเลยเมื่อเทียบกับดาบใหญ่เล่มอื่นนะครับผมเพราะว่าจะย่อแทงโดนค่อนข้างง่ายแต่ว่าตัวสกิลที่ดาบให้มานะครับอย่าง The Queen of Back Frame ก็จะใช้งานจริงๆค่อนข้างยากหน่อยนะครับผมก็ต้องลองกะจังหวะใช้กันดีๆนะครับอย่างผมก็จะใช้หลักๆก็คือ
ตอนที่ศัตรูวิ่งเข้ามาหาส่วนมากนะครับเพราะว่ามันจะตั้งท่าค่อนข้างนานถ้าเราใช้ในระยะที่ไม่ดีก็คือเขาสามารถหลบออกได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมอาจจะโดนสวนด้วยการโจมตีระยะไกลกลับมาก็เป็นได้นะครับก็ไปลองฝึกใช้กันดูนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปครับแนะนำว่าอย่าพยายามไปทายฮาร์ดแบบผมนะครับในการเล่นตัวพวก incantation อย่าง back frame bait นะครับผมมันเอามาใช้จริงใน PVP ค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่าตัวผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้ยืนเฉยๆให้เราตีแบบตัวบอสในเกมนะครับผมก็แนะนำว่าอย่าพยายามทายฮาร์ดเลยนะครับไม่คุ้มแน่นอนเสียเวลาเปล่าๆแถมบางทีอาจจะหัวร้อนพ่วงกลับมาด้วยก็ได้นะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตัว build back frame bait นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับถูกใจกันหรือเปล่าก็เดี๋ยวผมจะทำการเปิดโหวตเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปโหวตในแถบชุมชนของช่องเหมือนเดิมได้นะครับผมก็หัวข้อที่เปิดโหวตนะครับก็จะเริ่มมีหลากหลายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เชอร์ในแดนมัชชิมาอาร์เชอร์ในมัลติเวิร์สหรือแม้กระทั่งการทำบิลด์ของ Elden Ring ก็เป็นได้นะเอายังไงก็ลองโหวตกันดูนะครับอะไรชนะผมก็จัดให้แน่นอนไม่ต้องห่วงก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับI'm coming for you! I am the Reaper.お前はもう死んでいる。何？
Round one. Fight! It's the same Nope. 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 信号を捧げよう